สวัสดีค่ะวันนี้ปลายฟ้ามาที่บ้านของป้าใหญ่นะคะป้าใหญ่นิมนต์พระมาทำบุญนะคะเนื่องในสงกรานต์นะคะอันนี้อะไรคะเนี่ยอันนี้ลาบโอ้แล้วลาบแล้วมีอะไรอีกคะแล้วก็มีต้มแซ่บมาจากใครอ่ะวันนี้ปลายฟ้าทำเม็ดขนุนมาด้วยวันนี้อันนี้น้ำก๋วยเตี๋ยวมากเลยโอ้แล้วต้มแซ่บก็ไม่ทราบบ้านนี้ก็จะไม่เคยขาดก๋วยเตี๋ยวเลยนะคะอันนี้ป้าทำนะคะป้าทำสาวเหนือสาวเหนือเจ้าบรรยากาศบ้านคนไทยในต่างแดนนะคะครัวบ้านนี้นี่แบบว่าอุดมสมบูรณ์มากบ้านนี้ไม่เคยอดเลยถ้ามาบ้านนี้นะคะได้ข้าวหน้าสงสัยวันหักตกของฝันนี่พระธรรมของเรากำลังจะทำข้าวเหนียวใส่ก๋วยเตี๋ยวให้นะคะก๋วยเตี๋ยวรสเด็ดนะคะบ้านนี้มีก๋วยเตี๋ยวทุกวันนะคะไม่ตลอดใครมาได้ไม่ได้ตลอด24ชั่วโมงเลยนี่ค่ะไม่ได้พี่ตีนไม่อยู่เมืองไทยก็ไม่อดนะคะไม่กินทุกอย่างใช่ไหมใช่ร้อนแล้วนะตัวเริ่มร้อนแล้วเริ่มร้อนแล้วเริ่มร้อนแล้วอ้าวได้แล้วค่ะขอบคุณค่ะเตี๋ยวของเรานะคะข้าวมือหัวดูค่ะผักชีคือเราเด็ดใส่ได้เลยใช่ไหมใส่เองค่ะเลยแซ่บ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 ไม่มีหนีเอามาชิมเดี๋ยวเรามาชิมมาค่ะท่านผู้ชมน่าทานมากก๋วยเตี๋ยวอร่อยที่สุดในชีวิตของอร่อยมากมากินข้าวใช่ไหมเมื่อเช้าผมกินข้าวต้องกินข้าวแซ่บมากค่ะแซ่บมากแซ่บเวอร์แซ่บเวอร์แซ่บเวอร์ไม่เหมือนมาบ้านว่าออมแล้วก็นาบเนี่ยทำให้บ้านพลุขึ้นไทยอ๋อแล้วจะสงกรานต์ใช่สงกรานต์เขามีประเพณีใหม่เพราะว่าอะไรคะก็ออมไก่คนแก่เขาชอบใส่อะไรบ้างป้าอันนี้เครื่องแกงของป้าใหญ่ก็ใส่พวกอะไรคนแก่ไว้แขวนไหมแขวนไหมคนนี้ยังชอบไม่ต้องเกี่ยวอะไรกับคนแก่เอาข้าวเหนียวหายปุยยะตะยาอันนี้น่ากินมากที่ร้านแบบนี้นะคะจากร้านแจ่วแตกแซ่บมากเผื่อปลากระแจ่วแห้งซี่โครงหมูนิ่มน้อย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 
วันนี้เรามารดน้ำดำหัวญาติผู้ใหญ่ญาติผู้ใหญ่ถือโอกาสวันนี้พี่ป้าใหญ่กับคุณลุงนิมนต์พระมาในเทศกาลสงกรานต์นะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงอยู่อายุยืนยาวอยู่กับลูกหลานเป็นนานนานเป็นที่พึ่งให้ลูกหลานได้กินเป็นที่พึ่งให้ลูกหลานได้นอนนอนที่หนาทุกคนสงกรานต์นะคะก็ขอให้ป้าใหญ่กับคุณลุงนะคะสุขภาพร่างกายด้วยฉลาดยาวความยั่งนะคะตอนนี้ก็มาถึงความสุขทั้งคู่นะคะเกณฑ์แล้วก็ปุ่มลูกเกลียวกับลูกเกลียวมาช่วยดูแลขอบคุณอาจารย์นะคะอยู่ในบุญทุกๆคนค่ะสาธุค่ะเย็นนะน้ำวันนี้เราได้มาเย็นเลยนะมือน้ำสวยสวยผู้ใหญ่นะคะมือสวยนะไม่ได้เสร็จสิในวันปีใหม่ขึ้นปีใหม่ไทยปีใหม่สงกรานต์นี้ป้าใหญ่ก็ขออวยพรให้ทิพย์ให้พุ่มให้เกณฑ์ทุกปีปีใหม่พุ่มสมความปรารถนาทุกสิ่งทุกอย่างต้องการสิ่งใดก็ต้องสมความปรารถนาทุกประการสุขภาพร่างกายแข็งแรงสาธุสาธุ